เป็นยังไงบ้างคะกับ Business Model Canvas พอจะเข้าใจบ้างหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่าได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วอย่างตามขั้นตอนค่ะแต่ตอนนี้เรามาฟังสรุปจากอาจารย์แนนดีกว่าเผื่อจะมีอะไรที่ง่ายกว่าที่เราชมเมื่อกี้ค่ะค่ะก่อนที่จะสรุปเนี่ยเดี๋ยวจะขอเน้นก่อนว่าบทเนี้ยถ้าจะให้ดีเนี่ยผู้ชมหรือว่าผู้เรียนเนี่ยจะต้องทดลองทำด้วยนะคะเพราะว่าในกิจกรรมสำหรับบทนี้เราออกแบบมาให้ทุกคนน่ะลองที่จะออกแบบโดยใช้แคนวาสออกแบบธุรกิจนะคะก็อย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมนะคะทีนี้บทสรุปของบทนี้เนี่ยจริงๆแล้วแคนวาสเนี่ยเขาเรียนแบบการทำงานของสมองค่ะบุ้งก็คือสมองเราเนี่ยจะมีซีกซ้ายกับซีกขวาเนาะซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเน้นตรรกะนะคะซีกขวาก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นเรื่องอะไรคะเกี่ยวกับศิลปะพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวัดหรือว่าเรียนรู้ออกมาเนี่ยถ้าโมเดลแคนวาสมันจะได้ผลเนี่ยถ้าในส่วนสมองซีกซ้ายเนี่ยจะต้องวัดออกมาในเชิงของประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพก็คือทำน้อยได้มากลงทุนไปน้อยๆได้ผลตอบแทนกลับมาเยอะๆส่วนสมองซีกขวาเนี่ยเราเน้นในเรื่องของเรื่องจินตนาการนะคะเวลาวัดค่าออกมาเนี่ยอาจจะวัดยากหน่อยเขาวัดออกมาในเชิงของคุณค่าทีนี้คุณค่าเนี่ยมันก็วัดได้ทั้งเป็นตัวเลขและไม่ใช่ตัวเลขนะคะการใช้แคนวาสเนี่ยหลักสำคัญของมันเนี่ยมันจะมีอยู่3กระบวนการก็คือสร้างวัดผลแล้วก็เรียนรู้อย่างที่นำเกริ่นไปตอนต้นว่าโมเดลเนี่ยจะออกแบบให้ผู้บริโภคเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบโมเดลธุรกิจเพราะฉะนั้นผู้บริโภคจะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะทำให้เกิดคุณค่าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผู้ออกแบบเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลของผู้บริโภคแล้วก็ค้นหาความต้องการค้นหาปัญหาที่แท้จริงค้นหาคุณค่าที่แท้จริงได้เนี่ยจะทำให้โมเดลเนี่ยประสบความทีนี้ในส่วนตัวของโมเดลเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย9ช่องหรือ9บล็อกสำคัญนะคะผู้ที่ทำโมเดลเนี่ยก็จะต้องพยายามหาข้อมูลมาใส่ใน9ช่องแต่9ช่องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นไปตามสเต็ปนะ1 2 3 4 5ไม่ใช่อันไหนก่อนก็ได้ใช่มันจะมีอาจจะอยู่ที่เลข9ก่อนแล้วค่อยมาเลข1อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแคนวาสเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามสเต็ปว่าสเต็ป1เป็นยังไงสเต็ป2เป็นยังไงสเต็ป3เป็นยังไงไม่ได้มีตายตัวใช่ทางนั้นขึ้นอยู่กับผู้บริโภคที่จะเริ่มต้นในการที่จะค้นหาความต้องการนะคะแต่ท้ายที่สุดยังไงก็ตามเนี่ยเวลาวัดผลออกมาเนี่ยเขาก็จะวัดผลในเชิงของตัวเลขเป็นหลักนะคะว่าโมเดลเนี้ยสามารถโอเคเอาไปลดต้นทุนได้เท่าไหร่หรือสร้างกำไรได้เท่าไหร่นะคะถึงจะเป็นแคนวาสที่ประสบความสำเร็จแต่ถามว่าทำครั้งเดียวแล้วได้แคนวาสที่สมบูรณ์เลยไหมไม่ใช่แคนวาสที่สมบูรณ์เนี่ยทำไม่ต่ำกว่า3ครั้งแล้วก็เปลี่ยนทุกครั้งที่เริ่มทำใช่ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าอย่างบทก่อนเนี่ยเราพูดถึงคำหนึ่งก็คือโปรโตไทป์ต้นแบบหรือตัวแบบแคนวาสอันนึงก็จะได้โปรโตไทป์หนึ่งแล้วเอาไปทดลองนะคะนี่คือความเชื่อมโยงถ้าโปรโตไทป์นั้นไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องวนกลับไปที่การออกแบบใหม่เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะสำเร็จได้ในครั้งเดียวก็ต้องพยายามค้นหาไปเรื่อยๆนะคะเหมือนกับรายวิชาเนี้ยในบทเนี้ยก็ยังไม่พอค่ะจะต้องมีบทหน้าบทต่อไปใช่จะต้องมีเนื้อหาอย่างอื่นอีกที่จะมาเติมเต็มให้ผู้ประกอบการในศตวรรษที่21เนี่ยได้เตรียมตัวแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆค่ะดังนั้นนะคะบทเดียวไม่พอค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่บทแรกนะคะขอให้ติดตามกันไปทุกๆบทค่ะเพราะว่าแต่ละบทเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่อาจารย์แนนได้บอกไปนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในศตวรรษที่21ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทต่อไปค่ะ